นล่าสุดอิทธิพลหย่อมแอลติดตามมวลอากาศเย็นสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่6มกราคม2566มารวมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยอีกทั้งยังมีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกโดยจะส่งผลทำให้ลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราเป็นไปในทิศทางใดไปรวมหาคำตอบพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายแนวโน้มลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่8มกราคม2566ว่าในบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสรวมทั้งอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ปลายแหลมยวนทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้โดยบางพื้นที่อาจจะไม่มีฝนนะคะอาจจะมีเพียงเมฆครึ้มเข้าปกคลุมส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งซึ่งตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายจังหวัดที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่6มกราคม2566ได้แก่บริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนในช่วงวันที่7-8มกราคม2566ได้แก่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยช่วงนี้จะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า4 เมตรชาวเรือที่เดินเรือในบริเวณอ่าวไทยให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะคะในช่วงนี้หลังจากนั้นในช่วงวันที่9-12 มกราคม2566ตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่อย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมนั่นเองจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงระวังอันตรายจากการสัญจรในบริเวณที่มีหมอกสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยโดยในช่วงวันที่6-8 มกราคม2566ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยไปติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้กันต่อนะคะในบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-17 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ